ในเรื่องหมอยาโคมแดงเรื่องราวปริศนาและการสืบสวนมีกันให้สืบสวนกันแทบทุกตอนแต่ทำไมเรื่องราวความรักของเมากับจินชิถึงได้มีน้อยจังทั้งที่คนรอดูกันมากมายนั่นก็เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องหมอยาโคมแดงตอนแรกตั้งใจจะเขียนให้ดาร์กกว่านี้โดยดาร์กถึงขนาดที่ตั้งใจจะเขียนให้จินชิตายเลยทีเดียวในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงบทสัมภาษณ์ของอาจารย์นัตสึที่ได้อธิบายการทำงานแล้วก็แนวคิดในการเขียนเรื่องหมอยาโคมแดงซึ่งฟังจบแล้วก็จะเข้าใจทั้งหมดเลยว่าทำไมเรื่องถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วทำไมบทของคู่เมากับจินชิถึงได้น้อยจังเลยถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยจุดกำเนิดของหมอยาโคมแดงเริ่มจากปี 2011 หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิครั้งใหญ่ในโทโฮประเทศญี่ปุ่นซึ่งหลังจากภัยพิบัติใหญ่บรรยากาศสังคมที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหดหู่ความรู้สึกสูญเสียทำให้ในช่วงนั้นมีการจำกัดความบันเทิงในญี่ปุ่นหลายอย่างและจิตใจของคนในช่วงนั้นก็ไม่มีความบันเทิงเหลืออยู่เลยอาจารย์นัตสึก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอยากจะลองเขียนเรื่องราวอะไรบางอย่างออกมาซึ่งในช่วงเวลานั้นนิยายเว็บเต็มไปด้วยกระแสต่างโลกแนวแฟนตาซีซึ่งในบ้านเราเมืองไทยมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นนิยายมังงะอนิเมะแนวต่างโลกแฟนตาซีจำพวกเกิดใหม่เป็นอะไรก็แล้วแต่เข้ามาเต็มไปหมดซึ่งอาจารย์นัตสึเองเลือกที่จะเขียนอะไรที่มันแตกต่างจากตอนนั้นโดยเลือกที่จะไม่เขียนแนวต่างโลกแนวแฟนตาซีแต่กลับท้าทายตัวเองด้วยการเขียนนิยายแนวสืบสวนในวังหลังซึ่งอาจารย์นัตสึได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องโคเคียวโชเซสึซึ่งนั่นก็เป็นนิยายวังหลังเป็นประเภทของนิยายญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมซึ่งมีเรื่องราวเกิดขึ้นในพระราชวังของจักรพรรดิโดยมักจะเน้นไปที่ชีวิตและความสัมพันธ์ของผู้หญิงที่อยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดินีสนมหรือข้าราชบริพารหญิงอื่นๆแล้วเมื่อดูจากลักษณะเด่นของเรื่องนี้ยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นต้นแบบที่แท้จริงของหมอยาโคมแดงไม่ว่าจะเป็นฉากหลังในวังหลวงเรื่องราวจะดำเนินไปในสภาพแวดล้อมที่มีกฎเกณฑ์ซับซ้อนของพระราชวังตัวละครหญิงที่เป็นศูนย์กลางมีการแสดงให้เห็นความทะเยอทะยานการต่อสู้ความรักของผู้หญิงในวังหลังความขัดแย้งและกลอุบายแย่งชิงอำนาจความรักการแข่งขันกันเพื่อเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิซึ่งเมาก็ไปได้ดีในนิยายเว็บจนกระทั่งงอกออกมาเป็นมังงะแล้วก็มีกระแสเรียกร้องให้กลายมาเป็นอนิเมะโดยเรียกร้องกันอยู่อย่างนั้นอย่างยาวนานซึ่งกระทั่งในที่สุดปี 2023 เมาก็ได้รับการผลิตออกมาและออกอากาศในเวอร์ชันอนิเมะซึ่งก็กลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็วโดยในซีซั่นแรกได้สุดยอดผู้กำกับอย่างนางานุมะโนริฮิโร่ซึ่งทำออกมาได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นภาพไม่ว่าจะเป็นเพลงและการออกแบบเนื้อเรื่องให้เข้ากับอนิเมะซึ่งผู้กำกับคนนี้นางานุมะโนริฮิโร่เป็นผู้กำกับและนักเขียนบทอนิเมะโดยเฉพาะซึ่งมีชื่อเสียงมากในวงการอนิเมะโดยมีส่วนร่วมในโปรเจกต์การทำเดธโน้ตในปี 2006 อีกด้วยซึ่งในวงการสร้างภาพยนตร์หรืออนิเมะเราจะเห็นบ่อยๆที่เจ้าของเรื่องมักมีปัญหากับผู้กำกับและคนเขียนบทเนื่องจากว่าผู้กำกับหรือคนเขียนบทไม่สามารถเอาเนื้อเรื่องไปทำให้ตรงหรือเหมือนกับต้นฉบับแบบเป๊ะๆได้จนนักเขียนไม่พอใจแต่ไม่มีสำหรับเรื่องหมอยาโคมแดงเพราะว่าอาจารย์นัตสึปล่อยให้ทีมงานอนิเมะได้เอาผลงานไปทำได้อย่างอิสระถึงแม้จะมีบางส่วนที่อาจารย์อาจจะไม่พอใจบ้างก็ตามยกตัวอย่างเช่นสีสันของภาพที่ดูสดใสมากจนเกินไปในสายตาของอาจารย์นัตสึเพราะว่าต้องบอกว่าอาจารย์นัตสึตั้งใจจะเขียนให้มันออกเป็นแนวดาร์กแล้วเรื่องราวโดยรวมมันเป็นเรื่องราวที่โหดร้ายเป็นโศกนาฏกรรมเพราะฉะนั้นในหัวของอาจารย์นัตสึก็เลยคิดว่าภาพในอนิเมะที่ออกมามันไม่ควรจะดูสดใสขนาดนี้และผู้กำกับยังมีการออกแบบองค์ประกอบเรื่องแบบโซโจมังงะอย่างชัดเจนซึ่งพอมาเป็นแบบนี้หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นโซโจมากจนเกินไปแต่อีกพวกหนึ่งก็บอกว่าแบบนี้แหละที่ต้องการโดยทั้งในซีซั่นแรกและซีซั่น2มีกันอยู่ซีซั่นละหลายตอนและเรื่องราวก็จะหลากหลายหลากรูปแบบเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีตอนที่ชอบในแต่ละซีซั่นในใจอยู่แล้วซึ่งในตัวอาจารย์นัตสึเจ้าของเรื่องเองก็มีตอนที่ชอบในเวอร์ชันอนิเมะเหมือนกันซึ่งถ้าใครชอบตอนไหนในซีซั่น1หรือซีซั่น2ก็พิมพ์ลงมาหน่อยว่าชอบตอนไหนกันบ้างแล้วเพราะอะไรส่วนอาจารย์นัตสึบอกว่าในซีซั่นแรกชอบตอนที่3ซึ่งมีชื่อ EP ว่าวิญญาณที่ก
กำลังปั่นป่วน ซึ่งใน EP นี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีหรือวิญญาณลึกลับที่ออกมารำอยู่บนกำแพงวังหลังซึ่งจริงๆแล้วเราจะมาพบทีหลังว่านางคือพระสนมระดับกลางที่ว่ากันว่าทำผิดพลาดต่อหน้าจักรพรรดิจนถูกลงโทษให้ไปเป็นภรรยาของนายทหารซึ่งทำให้เธอเสียใจคิดมากแล้วก็เพ้อนอนละเมอไปรำอยู่บนกำแพงวังหลังซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องราวความรักต้องห้ามระหว่างพระสนมคนนี้กับนายทหารที่ทั้งสองคนนี้รักกันมาตั้งแต่เด็กๆแต่ด้วยความที่เป็นพระสนมจึงไม่สามารถอยู่กับนายทหารคนรักได้ก็เลยตั้งใจทำผิดพลาดเพื่อที่จะให้จักรพรรดิลงโทษแล้วก็แกล้งละเมอไปรำอยู่บนกำแพงซึ่งอาจารย์นัสสึบอกว่าแม้ฉากนี้ตัวละครทั้งสองจะเป็นตัวละครรองที่ไม่ได้มีชื่อแต่เรื่องราวความรักต้องห้ามระหว่างพระสนมระดับกลางกับนายทหารก็ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างลึกซึ้งซึ่งกระแสตอบรับดีมากๆสำหรับตอนนี้อาจารย์นัสสึเองก็ไม่คิดว่าใน EP นี้จะเป็น EP ที่ทรงพลังได้มากมายขนาดซึ่งก็ช่วยเรียกกระแสให้กับหมอยาโคมแดงเป็นอย่างมากเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ EP ที่ 3 ของเรื่องเท่านั้นแต่กลับทำได้พีคขนาดนี้ซึ่งทำให้คนรอดูกันอย่างถล่มทลายแล้วใน EP นี้ก็ยังได้เพลงประกอบที่เสริมอารมณ์นี้ได้ดีอีกด้วยทำให้อาจารย์นัสสึรู้สึกว่าคิดไม่ผิดจริงๆที่ปล่อยให้ผู้กำกับจัดการตามสมควรซึ่งโดยรวมแล้วซีซั่นแรกผ่านไปอย่างดีแล้วก็ถูกใจผู้เขียนอย่างอาจารย์นัสสึส่วนซีซั่นที่ 2 ได้เปลี่ยนแปลงการทำงานนิดหน่อยโดยเวลาการทำงานสั้นลงแล้วเปลี่ยนตัวผู้กำกับโดยนำผู้ช่วยผู้กำกับในซีซั่นแรกขยับขึ้นมาเป็นผู้กำกับในซีซั่น2ซึ่งในซีซั่นที่ 2 ใครชอบ EP ไหนกันบ้างอาจารย์นัสสึชอบ EP วิหารแห่งทางเลือกでは参ろうかいつもより茶目っ気があるแล้วก็การล่าซึ่งอาจารย์นัสสึค่อนข้างที่จะมีความเห็นตรงกับตัวผมในซีซั่นที่ 2 วิหารแห่งทางเลือกแล้วก็การล่าเพราะว่าตอนวิหารแห่งทางเลือกเราจะได้รู้วิธีทดสอบจักรพรรดิว่าอาณาจักรลี่แห่งนี้ใช้วิธีในการเลือกประตูในวิหารเพื่อทดสอบจักรพรรดิแต่จริงๆแล้วเป็นกุศโลบายเพื่อที่จะรักษาสายเลือดของพระแม่เจ้าเอาไว้ซึ่งพระแม่เจ้ามายึดแผ่นดินนี้ได้อย่างแนบเนียนด้วยยีนพันธุกรรมตาบอดสีเป็นเรื่องราวที่ใช้จิตวิทยาด้วยที่ผมชอบมากส่วน EP การล่ามันทำให้ผมชอบเพราะว่าปริศนาใน EP นี้เยอะที่สุดไม่ว่าจะเป็นทำไมจินชิถึงพาเมาไปล่าสัตว์ด้วยทำไมเสิร์ฟตะภาพทำไมเสิร์ฟเหล้าทำไมอาหารถึงเป็นอาหารบำรุงกำลังบำรุงการไหลเวียนของเลือดทำไมต้องเก็บจินชิ EP นี้มีแต่ทำไมเต็มไปหมดนี่คือสิ่งที่ผมชอบใน EP การล่าแต่สำหรับอาจารย์นัสสึประทับใจ EP การล่าตรงการออกแบบหมาล่าเนื้อซึ่งในนิยายอาจารย์นัสสึได้เขียนไว้โดยไม่ได้กำหนดสายพันธุ์เอาไว้ว่าหมาตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์อะไรทีมงานก็เลยต้องเอาไปคิดต่อว่าในอนิเมะเนี่ยจะใช้หมาสายพันธุ์ไหนซึ่งสิ่งที่ทีมงานคิดก็คือต้องไม่ใช่หมาที่เป็นลักษณะของสัตว์เลี้ยงเพื่อความสวยงามแต่ก็ต้องเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะกับการล่าเพราะจะต้องพาหมาเข้าไปล่าสัตว์ในป่าแต่จะต้องดูเป็นหมาเอเชียไม่ใช่หมาตะวันตกมากจนเกินไปจะได้เข้ากับบรรยากาศของเนื้อเรื่องที่เซตติ้งเป็นอาณาจักรลี่ที่อิงมาจากประเทศจีนเมื่อทั้งหมดออกมาก็เลยกลายเป็นหมาตัวนี้ซึ่งในมุมคนดูอย่างเราที่ประทับใจในเนื้อเรื่องในปริศนาในความเข้มข้นในฉากกบแต่ในมุมคนเขียนประทับใจในการเลือกพันธุ์หมาเรามองกันคนละมุมจริงๆอาจารย์แล้วก็ในการสร้างอนิเมะนอกจากจะได้ผู้กำกับมือดีแล้วเราก็จะยังได้คนพากย์เสียงมือดีด้วยยกตัวอย่างเช่นตัวละครเฟิงหมิงที่เป็นหัวหน้านางกำนันของพระสนมอาตัวก็ได้คุณฮิดากะโนริโกะมาพากย์เสียงให้ด้วยซึ่งคุณฮิดากะโนริโกะเคยพากย์เสียงเนียในเดธโนตเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปดูก็อาจจะคุ้นเสียงนี้ก็ได้แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปตอนต้นคลิปว่าแรงบันดาลใจที่อาจารย์นัสสึเอามาเป็นเรื่องราวจากวังหลังซึ่งทำให้เกิดเนื้อเรื่องโดยรวมของหมอยาโคมแดงแต่ถ้าเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดตัวละครเมาแรงบันดาลใจนั้นมาจากเรื่องสาปพันอสูรซึ่งฉากในเรื่องเต็มไปด้วยเลือดความโหดร้ายและมันดาร์กมากๆแต่ตัวเอกของเรื่องดันใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่ยึดติดกับความโหดร้ายไม่ท้อแท้ไม่หดหู่ไม่เศร้าอะไรเลยแม้ว่าจะสถานการณ์เนี่ยมันจะแย่แค่ไหนซึ่งถ้าเรามัวมองสถานการณ์นั้นอย่างหดหู่มันก็จะยิ่งหดหู่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขขึ้นสู้พยายามมองให้มันเป็นเรื่องสบายๆมันจะดีต่อเรามากกว่าซึ่งแนวคิดนี้ก็เอามาสะท้อนอยู่ในตัวละครเมาของเราまさか人さらい親父心配するだろうな
เราจะสังเกตว่าเมาไม่ว่าจะต้องเผชิญกับภัยอันตรายและสถานการณ์เลวร้ายยากลำบากแค่ไหนเมาก็ไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับความทุกข์แต่เลือกมองโลกในแบบที่ดีและสู้ต่อไปซึ่งเราจะเห็นหลายครั้งในหมอยาโคมแดงที่จริงๆแล้วเมาน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่หดหู่และเลวร้ายแต่เมาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยยกตัวอย่างเช่นในตอนแรกที่เมาถูกลักพาตัวจากย่านโคมแดงไปจริงๆแล้วเด็กสาวที่โดนลักพาตัวยังไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนสถานการณ์ตอนนั้นเมาควรจะต้องร้องไห้ร้องห่มเป็นกังวลอย่างมากแต่เมากลับทำหน้าตกใจเล็กน้อยแล้วก็แค่คิดว่าพ่อเฒ่าคงจะเป็นห่วงแน่แล้วพอไปถึงวังหลังเมาก็ไม่คิดอะไรมากก้มหน้าก้มตาทำงานให้ครบสัญญา2 ปีแล้วก็จะได้ออกไปข้างนอกทำไมมันดูง่ายจังเลยทั้งที่โดนจับมาขายเป็นแรงงานนั่นเป็นที่มาของเมาส่วนที่มาของจินชิอาจารย์นัสึบอกว่าไหนเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่มีแนวโซโจมังงะไปแล้วไหนมันจะโซโจไปแล้วอย่างน้อยก็ควรจะมีตัวละครผู้ชายที่ดูดีๆเนี่ยสักคนหนึ่ง私は高級管理者の人士だ男なのかก็เลยสร้างตัวละครจินชิขึ้นมาโดยความสัมพันธ์ของเมาและจินชิอาจารย์นัสึได้เอาแนวคิดสมัยที่อาจารย์นัสึทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งอาจารย์นัสึก็เป็นพนักงานผู้น้อยซึ่งได้แต่ทำงานตามที่หัวหน้าสั่งไม่มีปากมีเสียงใดๆทั้งสิ้นไม่สามารถบ่นอะไรได้เลยหรือแม้จะมีความเห็นที่ควรจะพูดแต่ก็ต้องปิดปากเงียบไว้ซึ่งอาจารย์นัสึเอาความรู้สึกตรงนี้มาสร้างเป็นความสัมพันธ์ของเมาและจินชิเป็นเจ้านายของเมาซึ่งเราจะเห็นหลายครั้งว่าเมาทำตามคำสั่งของจินชิทุกอย่างโดยไม่พูดและไม่บ่นแล้วถึงแม้เมามีบางเรื่องที่รู้อยู่แก่ใจและเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือบางทีเป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำแต่ก็ต้องเก็บไว้ไม่สามารถพูดให้จินชิฟังได้ซึ่งความสัมพันธ์ของเจ้านายและลูกน้องในบริษัทอย่างมากก็แค่โดนตำหนิรุนแรงหรือมากจริงๆก็แค่โดนไล่ออกมันไม่มีมากไปกว่านั้นแต่สำหรับเมากับจินชิอย่างร้ายแรงที่สุดคออาจจะกระเด็นก็ได้ซึ่งอย่างที่ได้พูดไปต้นคลิปอาจารย์นัสึเคยจะเขียนให้จินชิตายซะด้วยก็สมแล้วที่เป็นงานสายดาร์กสำหรับผมแล้วตอนที่จินชิจะตายมันมีได้2 ตอนแรกก็คือตอนที่จินชิไปทำพิธีอยู่ในอาคารแล้วอุปกรณ์ข้างบนก็จะถล่มลงมาใส่แล้วเมาเข้าไปช่วยเอาไว้ได้หรืออีกตอนหนึ่งที่จินชิมีสิทธิ์ก็คือการล่านี่แหละจินชิโดนปองร้ายทุกทางไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟอาหารไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนแล้วก็การลอบสังหารซึ่งดูแล้วตอนการล่านี่แหละมีสิทธิ์ที่จินชิจะจบมากที่สุดเพราะต้องบอกว่าจริงๆแล้วอาจารย์นัสึตั้งใจที่จะให้จบในนิยายเล่มที่4หรือถ้าเทียบเป็นเวอร์ชันอนิเมะก็คือซีซั่น2ในครึ่งหลังนี้แหละจะเป็นตอนจบที่แท้จริงของเมาที่ขยายมาจากตอนแรกซึ่งตอนแรกจะจบแค่ที่ซีซั่น1ด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่มีคนนิยมคนตามมาเรื่อยๆอาจารย์นัสึก็เลยขยายเรื่องให้เราได้ติดตามกันได้นานๆแล้วยังไม่พอนอกจากจินชิจะต้องตายแล้วตัวร้ายก็จะเป็นตัวละครใกล้ตัวนั่นก็คือคนที่ใกล้ตัวจินชิมากที่สุดเก่าซุนจะเป็นผู้ทรยศแต่ก็โชคดีที่แฟนๆทักท้วงก็เลยไม่เกิดเหตุการณ์ทั้ง2แบบทั้งจินชิตายแล้วก็เก่าซุนทรยศเกิดขึ้นซึ่งวิธีทำงานของอาจารย์นัสึไม่ได้เขียนเรื่องรวดเดียวตั้งแต่ต้นจนจบแต่อาจารย์นัสึเลือกที่จะค่อยๆเขียนตอนเล็กๆไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆปล่อยออกไปทีละตอนแล้วฟังผลตอบรับฟังฟีดแบ็กจากคนอ่านแล้วค่อยๆมาปรับแก้ตอนไปเรื่อยๆพบว่าคนอ่านชอบที่จะให้คู่เมากับจินชิจิ้นกันบ่อยๆซึ่งแม้แต่ป้าของอาจารย์นัสึก็แอบมากระซิบกับอาจารย์บอกว่าขอฉากจิ้นคู่นี้บ่อยๆสิอาจารย์นัสึก็เลยต้องเพิ่มฉากเข้าไปซึ่งถามว่าทำไมฉากจินชิกับเมาจิ้นกันมันน้อยเหลือเกินอาจารย์นัสึบอกว่าก็เหตุการณ์ในวังหลังมันมีทั้งปริศนาทั้งคดีทั้งเรื่องอันตรายจะเอาเวลาไหนมาจิ้นกันแต่ถึงขนาดไม่มีเวลานั้นเนี่ยอาจารย์นัสึก็ใส่ฉากจิ้นมาได้อย่างดีทีเดียวล่าสุดก็กบตัวเบ้อเร่อซึ่งจากตอนแรกจะเป็นนิยายสั้นๆจบแค่เล่ม2 เล่มแล้วก็ขยายมาเป็นจบที่4 เล่มก็คืออนิเมะซีซั่น2แล้วอาจารย์นัสึก็ขยายไปให้ไปจบในเล่มที่12ซึ่งในปัจจุบันก็ยังจบไม่ลงดำเนินมาถึงเล่มที่15แล้วเล่มที่16ก็กำลังจะออกที่ญี่ปุ่นแล้วด้วยเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องยังดำเนินไปอีกไกลทีเดียวสำหรับคนไทยทั้งหมดนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอาจารย์นัสึก่อนที่จะเริ่มครึ่งหลังในซีซั่น2แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แยกย้าย